มาอยู่ที่สถานีรถไฟแม่เมาะกันแล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะที่มีคนเนี่ยชอบนิยมมาถ่ายกันจังแล้วก็เลยจัดมาเลยค่ะซึ่งแบบว่าบรรยากาศก็แบบดีนะสำหรับใครที่อยากได้รูปแบบอาร์เท่ๆแนวอะไรอย่างเงี้ยที่นี่ก็เป็นที่อีกที่นึงเลยนะที่แนะนำเนาะค่ะแล้วก็วันนี้แดดก็ไม่มีแดดค่ะแต่ว่ามีแสงสวยถ่ายรูปสวยเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาถ่ายรูปให้เต็มเมมกล้องกันไปเลยค่ะเต็มกล้องแน่ๆวันนี้ได้รูปเยอะแน่ถ่าย100 รูปลง100 รูปแต่ว่าจะไปที่ไหนกันก่อนดีอะตรงไหนมุมไหนดีไปหาก่อนแล้วไปหาก่อนตรงนี้สวยดีนะบอมนั่งอยู่ตรงนี้มุมถ่ายรูปตรงนี้เหรองั้นลองดูก็ได้งั้นลองดูจะสวยมิววะตากล้องค่ะตากล้องหน่อยสิ ตากล้องหน่อยสิยังไงดีอ่ะยังไงดีอ่ะท่าไปเลย Get your hands up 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 Here we go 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 Get this party hands up Here we go Get your hands up Here we go Here we go Hands up Here we go Get your hands up Here we go Get your hands up Here we go Get your hands up Here we go Here we go Hands up Here we go Hands up Here we go Hands up Hands up. Get your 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 hands up. ค่ะที่ต่อไปจะไปไหนกันต่อคะเพื่อน นี่ที่ต่อไปเนี่ยถ้าไปแล้วอ่ะต้องสำรวม ทำไมอ่ะ เงียบนะ ทำไมแกจะพาฉันไปวัดหรอร้อนนะไม่เอา ที่จะไปอ่ะคือแผ่นดินวิด คืออะไรแผ่นดินไหวแปลก มันแผ่นดิน ๆ ไหว หรอ ใช่มันเป็นเหมือนหน้าผาลงไปใช่แล้วที่ตรงนั้นก็เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมเก่าด้วย อ๋อ ไม่น่าเชื่อเลยว่าจากสีนั้นลำปางอะเนาะ ใช่ ก็ Amazing อ่ะ จะไปดูกันว่ามันจะ Amazing อย่างกับชื่อไหมชื่อมัน Amazing มาก แผ่นดินวิดก็แปลกดีนะ ค่ะ ตามไปดูกันนะคะ